นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องชายนะครับผม EP ที่ 2 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาแอคกันต่อนะครับ EP แล้วนี่คือจบไว้แบบยังเติมเกมไม่อิ่มเลยนะครับผมแล้ววันนี้เพิ่งกลับมาจากคอนนะครับผมมาราธอนได้ฟังเสียงพี่เจฟร้องเพลงแค่เธอนะโอ้โหคือขนลุกน้ำตาไหลคิดถึงไมอาโปขึ้นมาเลยเดี๋ยวกลับมาเติมไมอาโปด้วยกันดีกว่าครับผมกับเรื่องชาย EP ที่ 2แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง VTV แล้วก็ทาง Beyond Cloud ที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันครับกับชาย EP ที่ 2 ครับไปเลยพศ2503 9 ปีก่อนอยู่นี้เก่งขึ้นเยอะเลยนะถ้าคนสอนมันเก่งอ่ะพี่สนตายขอบคุณมากเติมเกมอิ่มแล้วจ้ะตั้งแต่เปิดเลยโอ้ใครจะเคยคิดว่าพี่สนจะมาเล่นอะไรแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนแหวนที่พี่แฮมพูดถึงแหวนทับทิมเป็นทานอสเหรอเลิศอ่ะ เดี๋ยววิ่งออกไปก่อนเลยนะ อีกสักชั่วโมงพี่ค่อยตามออกไป วิ่งขอได้ไหมถ้าใครเห็นเข้า วินจะตกเป็นข่าวนะสิ พี่ถ้าวันหนึ่งวินเลิกเล่นหนังพี่จะว่าไงเป็นดาราหนังด้วย หมายถึง วินจะเลิกเป็นดาราน่ะเหรอ วินรู้ตัวว่าวินไม่ได้ต้องการชีวิตแบบนี้วินอยากมีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปพี่ไปอยู่กับวินนะนี่มันเป็นอีลีททั้งคู่เลยนะที่อยู่ด้วยกัน นี่เราก็อยู่ด้วยกันไงครับ พี่ก็รู้ว่าวินหมายความว่ายังไงมันเป็นไปไม่ได้ เราต้องกลับมาอยู่กับความเป็นจริง วินเป็นดารา
ทุกคนรู้จักวิน แล้วอนาคต งั้นเราก็ วิน ย้ายไปอยู่ที่อื่นสิ วินยอมแลกได้ทุกอย่างเพื่อพี่ ขอแค่มีพี่อยู่ข้างๆวินก็พอ วินรอพี่ได้เสมอนะ ตายแล้วเขารักเธอมากแล้วดาราสมัยก่อนเขาแคสดีเนาะดาราสมัยก่อนต้องหน้าไทยๆแบบเนี้ยเธอเข้าใจปะจะมาหน้าตีแบบว่าหรือว่าจะเป็นลูกครึ่งอย่างนี้ไม่ได้ ไม่เชื่ออ๋อถามมาเรื่องแต่งงานแน่เลย นั่งก่อนสิเลิศ วายตายแล้ว7 วันอัศวินดาราดังหายตัวไปไร้เงา เราต้องรู้ว่าอะไรควรรักษา อะไรต้องเสียสละ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า อย่าให้อะไรหรือใครมาทำให้วอกแวก ฉันทำมาให้ใหม่ เหมาะกับเธอมากกว่า ฉันมองคนไม่เคยผิด อย่างประชา อย่างเลิศล้วนเป็นคนเก่ง มีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมายืนอยู่ในจุดที่ฉันยืนอยู่ในวันหนึ่ง แต่สำหรับเลิศฉันมีอีกเรื่องหนึ่ง ฉันอยากให้เลิศแต่งงานกับเทวีลูกสาวฉัน พ่อของภรรยาเขาเลยไปอุ้มแฟนลูกเขยหนีไปเลยโอ้ยอันนี้โคตรมีความหมายที่พี่แฮมวิเคราะห์ไว้จริงๆว่า บางครั้งความรักก็เกิดขึ้นในชั่วพริบตาที่สายตาสบกัน สายตาที่เมื่อได้สบแล้วก็ไม่อาจล้างไปไหนได้อีกเลย ที่ใกล้รุ่งบอกว่า ปีปัจจุบัน การถูกตาต้องใจเป็นเพียงความลุ่มหลงชั่วคราว นั่นอาจเพราะเขาเข้าไม่ถึงความลึกซึ้งนั้น เพลงนี้กำลังบอกเราว่า การเสี่ยงออกไปเผชิญหน้ากับความรู้สึ ตี ก สรสวดีตอบใช่ อาจ ไหม ทำให้เราได้สัมผัสกับรักแรกพบ ที่นำไปสู่รักแท้ที่มั่นคงยิ่งกว่าที่เคยฝัน บางคนเก่งแต่อยู่บนหน้ากระดาษ แต่กลับไม่กล้าก้าวพ้นเงาของตัวเอง เพื่อเผชิญหน้ากับความจริง คนเราควรกล้าเสี่ยง กล้าที่จะออกจากกรอบเดิมๆไม่ใช่เอาแต่เล่นบทปลอดภัยไว้ก่อนข้าพเจ้า สรัสวดีขอถามท่านผู้อ่าน โดยเฉพาะไกรรุ่งว่าท่านกำลังเป็นเช่นนั้น ชอบอ่ะนี่มัน2 คนที่รักกันด้วยตัวอักษรนะเธอเข้าใจปะในยุคนั้นอ่ะมันเหมือนต้องเขียนจดหมายตอบกันอ่ะแต่ผ่านคอลัมน์อ่ะคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์มาเธอ การเร่งรีบโดยไร้ทิศทาง ไม่ใช่ความกล้า แต่บางทีข้าพเจ้าอาจคิดผิดก็ได้ จึงขอหลีกลี้ไปตั้งคำถามกับตัวเอง ไปนัดพบแสงสุดท้ายของวันจันทร์ ในมุมเงียบสงบของคีตกาข้าพเจ้าจะสวมชุดดำไว้อาลัยและหวังว่าความกล้าหาญจะเพียงพอให้สามารถเอ่ยคำว่าข้าพเจ้าช่างโง่เขลาและไม่รู้อะไรเลย เลิศ อะไรของมันวะ เหมือนนัดพบแล้วบอกว่าฉันจะไปวันจันทร์นะที่แห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหหลอกไปไหนลูกหลอกไปไหน มีคิดนะ อุ๊ย แสงเปลี่ยนเลย อ๋อ คิดแล้ว มีส่วนหนึ่งแข็งของร่างกาย อาจจะเป็นฟันก็ได้ เริ่มออกจากหัวไม่ได้แล้วตอนนี้ เห็นไหมมันเอาออกจากหัวไม่ได้แล้ว ยูโรดีมาก บทวิเคราะห์นี้ดีทีเดียว ข้อมูลแน่นนะครบ ใครเป็นคนเขียนล่ะครับ เห็นว่าเป็นนักวิชาการจากสภาพัฒน์นะ ดีจะได้มีข้อมูลทั้ง2 ด้าน เดี๋ยวผมจะเอาไปย่อย แล้วก็ใส่บทความของผม ไม่ได้ ไม่เอาบทความมึง หน้าที่ของมึงคือย่อยบทความนี้ แล้วไปเขียนเป็นบทความใหม่ ใกล้รุ่งกับสรัสวดี ยอดหนังสือพิมพ์เราแม่งพุ่งประหลอดแตกเลย คนอ่านก็รอแต่ลุ้นแหละว่าเมื่อไหร่2 คนนี้จะได้กันน่ะข่าวบ้านการเมืองหามาตั้งยากแม่งไม่มีคนสนใจ แค่จะลงไม่ยังลงไม่ได้เลย
นี่บทความมึงถูกถอดอีกแล้วเหรอไวะไอ้รัน เหี้ยกว่านั้นอีกแม่งให้เขียนตามใบสั่ง เฮีย กูนักข่าวการเมืองต้องมาเขียนข่าวหมูออกลูกทีเดียว9 ตัว มึงคิดว่าไงอะ ก็นี่ไง มีแต่ข่าวเทือกเนี้ย ไม่แปลกที่คนอ่านเขาจะติดคอลัมน์จดหมายเนี่ยทำนอง ใกล้ลุงแม่ง เขียนย่อหน้านี้อยากจะเป็นบทกวี มันจะสื่ออะไรวะ มีการแบบว่าเสียดสีเรื่องเกี่ยวกับวงการข่าวเหมือนกันนะดี ก็คือตอนนี้ต้องเขียนบทความของตรินน่ะมาตีความใหม่แล้วเขียนบทความตัวเองใส่ลงไปไม่ได้ วันจันทร์ ฉลาดขึ้นมาแล้วนะ ชุดด ที่ไหนล่ะอ่ะ ำและหวังว่าความกล้าหาญจะเพียงพอให้สามารถเอ่ยคำว่า ข้าพเจ้าช่างโง่เขา และไม่รู้อะไรเลย คีตการ คือที่ไหน สมุดคีตการ ห้องสมุดคีตการเลิศ สั่งอะไรยัง ยัง รออยู่ ขอโทษนะ พอดีเรามีปัญหากับบก.ครับเธอรู้ไหมมันแม่งโคตร นารัน เรายังไม่อยากฟังตอนนี้ อ๋อ โอเค แค่นี้เหรอ เราเป็นแฟนกันเหรอ อะไรอ่ะ สองคนนี้เป็นแฟนกันเหรอ เธอก็รู้ว่าเราไม่โอเค แต่เธอกลับตอบแค่ว่า อ๋อโอเค แล้วก็หยิบเมนูขึ้นมาดูได้วยนะ แล้วดาวจะให้เราทำอะไร เราไม่อยากฟังคำแก้ตัวเดิมๆ ฟังมาไม่รู้กี่ร้อยหนแล้ว เอาได้อะไรไหมครับ ยังค่ะ สั่งเลยครับ ขอเป็นซุปหัวหอมกับสลัดเนื้อสันในของคุณผู้หญิงครับ ส่วนผมเอาข้าวหมูอบที่1ครับ เราออเดอร์ถูกใจดาวไหม เลิกเมนูนะใช่ แต่เลิกอื่นไม่ได้ เราคุยกันเรื่องนี้มากี่หนแล้ว เรารักในงานของเรา เราไม่ได้เกิดมาเป็นนายธนาคารเหมือนญาติพี่น้องดาวนะ มันก็สามาร ช่าง ถ มันเถอะ ยังไม่ได้สั่งเครื่องดื่มเลยดิแต่เราสั่งเบียร์ให้นะ ก็คือไปรอเจอเขาแล้วไม่เจอเขาเนี่ยนะ เราจูบกับ ไม่มันไม่ใช่เรื่องปกติ no กัญชา มันเอาออกจากหัวไม่ได้ จะไปหาเขาที่สระน้ำที่ร้านเดิมก็ไม่เจอเขา เอาสิอะ หงบดิ เกะกะ หงุดหงิด เป็นอะไรของมึงเนี่ยคุยกับท่านอธิบดีก็ดูโอเคดีไม่ใช่เหรอวะ ก็มึงอะทิ้งกู มึงส่งกูใส่มึงก็ไปกับสาว ไม่กลับมาอีกเลย กูไปแล้ว ไปไหน ว่ายน้ำอ๋อ กูรู้ละ รู้ใจเก่งนะเพื่อนเราเนี่ยอ้ายตายแล้วเห็นเขากับผู้หญิง ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังร่วมมือกันช่วยเหลือชาวบ้าน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น เขาเป็นโคศกได้เนาะ ผมขอให้ทุกคนสบายใจได้ค เพ รับ ราะคำเขาเจ้าบทเจ้ากรอน แต่ว่าเราไม่ตามคนไหน ผมมีคำถามครับ อุ๊ย มีคนตั้งข้อสังเกตว่า สัมปทานนี้ออกเร็วผิดปกติ อาจมีผลประโยชน์ทับซ้อน ระหว่างกองทัพกับบริษัทเอกชนที่ใกล้ชิดกับนายพลระดับสูง ท่านยืนยันได้ไหม ว่าไม่มีดีลลับใต้โต๊ะ ถ้าสื่อใส่ใจศึกษาเบื้องหลังจริง ๆ ก็จะรู้ว่าทีมงานเราทำงานหนักมาหลายปี ทั้งตรวจสอบความคุ้มค่าและความโปร่งใส แล้วถ้ามีหลักฐานเรื่องเอื้อประโยชน์ ก็ยื่นตรวจสอบได้เลยนะครับทำให้ถึงที่สุดเลยก็ดี ไม่งั้นมันก็จะเป็นแค่จินตนาการที่ไร้ข้อมูล ใช้คำที่แบบว่าสบัดสำนวนมาก ขอบคุณครับท่าน ทางเราจะทำให้ถึงที่สุดเลย คู่นี้มันรักกันแบบไหนวะ รักกันแบบโดนอุ้มปะเนี่ยแกจะโดนอุ้มไปเนี่ยนักข่าวคุณนรัน
นักข่าวสยามเดลี่เมลนั่นให้ผมจัดการเลยไหมครับนาย มันชื่ออะไร นารันครับ กูจะให้โอกาสมันอีกครั้งหนึ่ง มีอีกคนนะ กูไม่ปล่อยไว้แน่ แล้วกลับดึกแบบนี้อำพรเขาว่าอะไรไหม ไม่ครับ นี่เมื่อไหร่แต่งอะ ยังหรอครับนาย เดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้ยศร้อยเอกแล้ว พ่อแม่ผู้หญิงเขาคงไม่รังเกียจ จะแต่งเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกันเดี๋ยวเรื่องสินสอดทองมั่นเนี่ยฉันจัดการให้ เมื่อเช้าคุณเทวีบ่นว่าเคืองตาอีกแล้ว ผมเลยไปซื้อยาหยอดตาตัวเดิมมาแล้วนะครับ งั้นฝากเอายาหยอดตาให้คนเทวีด้วย แล้วกลับบ้านได้เลย เดี๋ยวฉันกลับเองแล้วลั่นกูตีชิบหาย ถูกใจแล้วละสิ ขออนุญาตครับคุณหนู หนูพ่องดิ ไอ้ชาไอ้ใจชาไอ้ชาทำไมไม่แต่งตัวแกจำไม่ได้แล้วเหรอ ว่าวันนี้เป็นวันอะไร 1 ปี ฉันขอแกแค่2 วัน คือวันตายของแม่แก กับวันทำบุญประจำตระกูล 2 วันนี้ แกช่วยทำตัวให้เป็นผู้เป็นคนหน่อย ส่วนวันที่เหลือ แกจะไปเป็นหมาข้างถนนที่ไหนก็ไป ท่านว่าเฮ้ยหยุดเฮ้ยฉันบอกให้หยุดไงท่านว่าท่านว่าฉันบอกให้หยุดโอ๊ยเอ้ยแกอยากไปอยู่กับแม่แกมากนักหรือไงฮะก็ได้นะ เอาเลยไหม ไม่รู้ที่บ้านมีปัญหาอะไรกันท่านวัดถึงกลายเป็นคนแบบนี้ จะ30แล้ว เรียนก็ไม่จบ มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ดีแต่ถลุงเงินใช้ไปวันๆแล้วมันใช้เงินของพ่อไหม ก็ไม่นะ ผมใช้เงินของแม่ เงินที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงของแม่ทั้งหมด สิ่งเดียวที่ผมขอยืมมาแล้วให้คืนไม่ได้ คือเลือดคือนามสกุลเฮ้ยไม่ต้อง ปล่อยมันไป กูรู้ว่ามันจะไปที่ไหน น่าจะปัญหาเรื่องแม่ แต่ยังไม่รู้ปัญหาอะไร เด็กน้อย ไม่เด็กแล้วนะ ถ้าลองปะล่ะ จะบอกว่าเจ๊มอยเว่เป็นเหมือนแม่นะ อุตส่าห์เปิดห้องไว้ ทำไมไม่อยู่ห้องตัวเอง ไม่ล่ะ แค่นั้นก็พอละ โรงแรมจะไม่ใช่ม่านรูดนะจ๊ะ ขึ้นมาคุยกับมอยล่าสนุกกว่า ว่าไง ผมมาชุดมาส่งครับ เอาบินมานี่จ้ะ ชื่ออะไรจ๊ะ วิกเตอร์ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอบคุณครับ นี่สินะ ที่มาของคำว่าเย็ดแม่ คิดว่ามีอะไรกัน ผู้พันละจ้าวิระ ผู้พันติดงานครับ เลยให้ผมเอายามให้คุณเทวี ยานี้เภสัชกรบอกว่า
ถ้าเปิดใช้งานแล้วใช้ได้แค่1 เดือนนะครับ ถึงใช้ไม่หมดยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนน้ำจากกันทิวลิปนะครับ ทางร้านบอกว่าทิวลิปสีม่วงเข้มไม่ค่อยทนเท่าสีอื่น ต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ให้ใช้น้ำเย็นผสมน้ำตาลทราย1 ช้อนชา กับน้ำส้มสายชู1 ช้อนชา จะช่วยให้ดอกอยู่ทนนานขึ้นครับ โอ้ยเธอชอบแฟนนายอะวีระ ไอ้เต้นมึงต้องรักกูมากๆนะเว้ยเพื่อน ฮะ แล้วกูก็รู้ด้วยว่ามึงของขาด ของขาดอะไรวะ คู่เด็กไง อ๋อ ที่คิดว่าหงุดหงิดเพราะอะไร เพราะว่าของขาด ก็เลยเป็นนัดผู้หญิงมาให้ นี่น้องโรส หม่อมหลวงรุจิประภัย เป็นญาติกูเอง ส่วนคนนี้ดรตินคนที่พี่เคยบอก สวัสดีค่ะพี่ตริน คะ ขอตัวก่อนนะครับ พรุ่งนี้ทำงานเช้า ยินดีได้รู้จักนะครับคุณโรส ไอ้เต้น ตายเจอแล้วจ้ะ อุ๊ย เธอหยุดร้องแล้วออกมาก่อนเหรอ อ้าวธันวา อ้าวทันวะ อ้าว ตริน ไปไงมาไงครับเนี่ย ตลกว่ะไปไหม ก็มางี้แหละครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ย คุณหนีผมทำไม ผมหนีคุณตอนไหน เราเพิ่งเจอกันเนี่ย เมื่อบ่ายเราเจอกันแล้วทิลิป ผมขอโทษผมสายตาสั้น ผมมองไม่ค่อยเห็นจำใครไม่ค่อยได้เลย ผมถามว่าหนีทำไม น่ารักอะหยิบอะไรออกมาเธอหยิบอะไรเข้ามา ขอโทษ เธอไม่รู้อะไรออกมาจะได้มีเรื่องไปคุยกับเขาต่อใช่ไหม หารถเก่าๆมาจอดเรียงกันมันไม่ง่ายนะ กูไม่ได้เมากัญชา อุ๊ย มันก็เหงาเหมือนกันแหละไม่มีใคร อุ๊ย เขาแอบสอดพับกระดาษนกมาให้นี่เอง ไม่มีสมาธินอนไม่หลับมาจัดเรียนหนังสือดีกว่า ให้เป็นสีเดียวกัน ตีสี่แล้วเธอ เช้าพอดี จัดจนเช้าเห็นกระดาษก็ลืมไม่ได้อยู่ดี นี่น่ารักว่ะ นักเศรษฐศาสตร์อย่างลอสโต เคยเสนอแนวคิดที่ว่า การเปลี่ยนผ่านจากภาคเกษตรกรรม สู่ภาคอุตสาหกรรม คือแนวทางความเจริญมั่งคั่ง เพื่อลดความยากจนอย่างแท้จริง แนวคิดนี้เป็นรากฐานสำคัญสำหรับประเทศเรา เน้นสร้างอุตสาหกรรมหนัก และโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เพื่อผลักดันให้เศรษฐกิจกระจายอย่างทั่วถึงและลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างชัดเจน ผมสงสัยว่าทำไมปัญญาชนที่กลับจากเมืองนอก
ชอบเอาทฤษฎีฝรั่งมาอธิบายสิ่งที่เราต้องเจอทุกวัน เราต้องการคำอธิบายจริงๆเหรอ หรือเรารู้ปัญหาดีอยู่แล้ว แค่ไม่มีอำนาจเปลี่ยนมัน สิ่งที่คุณพูดมันก็ถูก คนที่อยู่กับปัญหาย่อมเห็นมันชัดเจน แต่ถ้าคุณรู้ปัญหาชัดเจนอย่างถ่องแท้แล้วทำไมยังถึงเลือกสู้ด้วยวิธีเดิมๆเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆนะครับ เรายังต้องสู้ เพราะระบบมันเฮงซวยไงครับ ไม่อะมันต้องแก้ที่รากฐานระบบเศรษฐกิจต้องรองรับคนทุกชนชั้นลงถนนจะไปช่วยเหรอวะ แล้วถ้าไม่มีเสียงจากพวกข้างล่าง คิดเหรอว่าพวกข้างบนมันจะยอมแก้ แต่ถ้าระบบไม่ได้ถูกปรับที่โครงสร้าง ต่อยเรียกร้องแค่ไหน ก็ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้า สุดท้ายมันก็วนกลับมาอยู่ดี แล้วระบบที่ว่ามันต้องใช้เวลากี่ปีล่ะ 10 ปี 20 ปี ระหว่างนั้นผู้คนที่ไม่มีที่ยืนต้องทำยังไง พวกที่ไม่อยากเป็นชาวนาเหมือนพ่อแม่เขา จะให้รอไปเรื่อยๆจนระบบมันดีเองเหรอ พวกเราไม่มีอำนาจพอที่จะแก้ระบบ แต่แล้วไงวะ พวกเราจะนิ่งเงียบอย่างนี้เหรอ เราจะไม่ออกไปเรียกร้องอะไรกันหน่อยเหรอวะ ผมชอบนะสิ่งที่พวกคุณทำกันอยู่ นี่แหละ คือวิธีที่พวกคุณจะพาประเทศนี้ไปต่อได้ ต่อให้วันนี้พวกเราจะวนอยู่ในอ่าง แต่อย่างน้อยเราต้องไม่หยุดตั้งคำถาม ไม่หยุดหาคำตอบ ไม่เพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม ผมเชื่อว่าความรู้ที่พวกคุณจะได้จากรั้วมหาวิทยาลัยนี้จะพาคุณว่ายออกจากอ่างได้ในสักวันหนึ่ง แต่มันก็ดังอยู่แค่ในห้องเรียนนี้แหละครับอาจารย์ ผ่านมา 51 ปีแล้วก็ยังวนอยู่อย่างนั้นแหละสวัสดีครับ มีแค่เทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้น คุณดูไม่ค่อยชอบหน้าผมนะผมว่าคุณกำลังเข้าใจผมผิด ช่างเถอะพวกคุณไม่เคยมองอะไรต่ำกว่าระดับสายตาตัวเองอยู่แล้ว ผมขอสอนอะไรหน่อยได้ไหม เชิญครับ อาจารย์ ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ แต่ผมไม่เชื่อว่าฐานะทางเศรษฐกิจคุณเป็นตัวตัดสินคน คุณดูเป็นเด็กมีความคิดนะ แต่จะเหมารวมว่าคนรวยแย่ คนจนดี มันแปลแล้วเหรอ ไม่ครับก็บ้านเมืองนี้มันไม่ได้แฟร์มาแต่แรก ขอตัวนะครับ ขอโทษ ผมนี่ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ไว้มีโอกาสจะขัดให้ใหม่นะครับ ฉันชอบการพูดกันจามากมันดูเป็นแบบพีเรียดยุคนั้นมาก คือแนวคิดของน้องคนนี้เป็นแนวคิดแบบสังคมนิยม ก็คือคอมมิวนิสต์นั่นแหละ ที่ทุกคนต้องเท่ากัน Related trip Related โอ้ trip ยตายแล้ว Remote มาละวันจันทร์หรือยัง ห้องสมุดกีตการหรือยัง ฉันรอดูคู่นี้เลย สรสวัสดีจะได้เจอกับใกล้รุ่ง ผมมีนัดกับคนคนหนึ่ง ห้องสมุดกำลังจะปิดแล้วค่ะ เหมือนฉันเห็นหลังไวๆอยู่นะ ใช่หรือเปล่า นี่ ผมต้องพูดออกมาจริงๆใช่ไหม อะไรนะคะ ข้าพเจ้าช่างโง่เขา และไม่รู้อะไรเลย บรรดานักไม่รู้เรื่องจ้ะ แต่เขานั่งได้ยิน โอเค อยู่ ขอโทษทีเสียงบอกการเวลาสุดท้าย ของที่แห่งนั้นตามกลางวัน ก็ยังไม่ถึงเวลาไง6 โมงเย็นก่อน อ้าว
คนออกมาด้วย จะเจอกันไหมแอบเข้าไปตอน6 โมงเย็นนี่เอง กูมาทำไมวะ โง่ชิบหายเลย เดี๋ยวนะท่านจะฆ่าปิดปากผมนะ กูร้องเลยเว้ย สูตร ใช้ได้นะ สีดำเห็นไหมล่ะ ขอชื่นชม ชุดสีดำเห็นไหม ถือว่าสรัสวดีก็ฉลาดพอควร ที่จะรู้ว่านั่นคือการนัดหมาย ขอโทษนะ มันไม่ฉลาดเลยสักนิดมันดูโจ่งแจ้งไปด้วยซ้ำเป็นทหารมีอำนาจขนาดนี้ควรจะคิดวิธีที่มันสร้างสรรค์ได้กว่านี้ไหมคุณ นี่ห้องสมุดผม สะดวกสบายดีนะ มีห้องสมุดของตัวเองเอาไว้นัดบอก อย่างเว้ยช่วยด้ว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 ยหยุด คุณสนัทโอ้ยชื่อจะเรียกยากไปไหน คุณนรัน นรันผมใกล้รุ่ง ยินดีที่ได้เจอตัวจริง ผมสรัตสวดี ไม่ยินดีเลยสักนิด แน่ใจนะ อ๋อ แน่สิ อย่ายั่วนะ ก็ยั่วสิ ไม่ยั่วสิ ใครแต่งคำร้อง เกษม ชื่นประดิษฐ์ โหยคนมันแบบเป็น น้อง แฟนขับเพลงอะ สมานการจนพลิน แฟนพันธุ์แท้เพลงลูกกรุง ไม่เร็ว ดัดแปลงมาจากเพลงไทยเดิม แสนคำหนึ่ง2 ชั้น เออ ผมพูดก่อน นึกว่า จะเอาแต่ของนอกซะอีก ผมคนไทย ผมรักชาติกับท่าน จะปล่อยได้หรือยัง ไม่ ผมบอกว่าไม่ อย่าคุณใกล้รุ่งเตือนแล้วคุณจะทำไง ผมชอบคุณเขาแล้วเหรอ คุณใกล้รุ่งชอบคุณสรสวดีแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยมากเชี่ยมาก เป็นซีรีส์ที่เดาอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เธอแบบเฮ้ย บ้าบอมากอ่ะเราว่า EP เนี่ยโคตรเกย์เลยอะถอนคำพูดจาก EP ก่อนซีรีส์มันเกย์น้อยเกินไป EP นี้แหละมันเติมเกย์ของจริงคือมัน EP นี้คือการที่กำลังจะบอกว่าทุกตัวละครที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้มันมีความรู้สึกของความเป็นเกย์แต่มันเป็นเกย์คนละแบบกันมันเป็นเกย์ที่เกิดจากการตั้งคำถามเป็นเกย์ที่รู้ตัวอยู่แล้วเป็นเกย์ที่รู้อยู่แล้วว่าใช่หรือไม่ใช่เป็นเกย์ที่รู้สึกว่าฉันใช่หรือเปล่าวะมันเป็นหลากอารมณ์ของความเป็นเกย์เธอเข้าใจปะแล้วเธอพีคมากพี่สนอ่ะเปิดมาตั้งแต่ EP นี้นะครับผมเดี๋ยวขอเล่าเป็นทีละคู่แล้วกันถ้าเราเล่ากระจายแล้วมันจะงงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ที่คุณดูอยู่ตอนนี้กับพี่แฮมเนี่ยคุณดูได้แค่ 50% เพราะฉะนั้นพี่แฮมต้องสรุปเรื่องก่อนเนาะ EP นี้มันพูดถึงเรื่องของแต่ละคู่นะว่ามันดำเนินเรื่องมายังไงความสัมพันธ์เป็นยังไงมันพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวละครและแบ็กกราวด์ตัวละครที่มันแน่นมากขึ้นมันเยอะมากขึ้นมันกำลังให้ข้อมูลกับเราว่าตัวละครแต่ละตัวละครอ่ะมันมีแบ็กกราวด์ยังไง EP นี้คือการปูแบ็กกราวด์ถ้า EP ก่อนคือการเปิดตัวละคร EP นี้คือการปูแบ็กกราวด์ตัวละครครับมันคือการบอกที่มาที่ไปของแต่ละตัวละครที่เราจะรู้จัก
ต่อกับเขาต่อไปใน EP ต่อไปว่าแต่ละคนมันมีเรื่องราวที่เป็น background story อ่ะยังไงนะฮะเราไล่ไปทีละคู่แล้วกันเนาะเพราะเรื่อง EP นี้รู้สึกว่าพี่แอมต้องสรุปเป็นคู่เราไปที่คู่หนึ่งก่อนก็คือคู่ของไกรเลิศนะครับผมแล้วก็ตัวของนรันไกรเลิศกับนรันหรือไกรรุ่งกับสรสวดีเนี่ยนะครับผมในนามปากกาเนี่ยเปิดมาเรื่องเนี่ยก็คือตัวไกรเลิศเนี่ยเขาย้อนไปที่9ปีที่แล้วนะครับผมในปี 2503 นะโอ้โหไกลมากนะไกลมากยิ่งแบบไม่มีใครเปิดรับเรื่อง LGBT เข้าไปใหญ่นะครับผมแต่เขาอะพบรักกับดาราหรือพระเอกชายคนหนึ่งนะครับผมซึ่งหล่อมากแล้วก็มีฟิลหน้าไทยของเรื่องนักแสดงได้ดีมากคือพระเอกในยุคนั้นเป็นหน้าไทยๆหมดเลยนะครับผมก็ไปคบกับพระเอกคนหนึ่งนะเป็นความสัมพันธ์ลับๆในช่วงนั้นคือเขายังมีตำแหน่งร้อยโทอยู่9ปีที่แล้วนะครับผมยังไม่แต่งงานด้วยกับคุณเทวีแต่ความสัมพันธ์นั้นมันทำให้เขาต้องเสียคนรักไปเพราะว่าคนรักของเขาอยากได้แหวนของเขาไปใส่เล่นซึ่งแหวนของเขาเป็นแหวนที่มันเป็นแหวนที่แหวนทำครับคนมันมีอันเดียวในโลกเพราะฉะนั้นคนเห็นปุ๊บจะรู้นั้นพอเขาเอาแหวนทับทิมเนี่ยไปให้กับแฟนของเขาหรือคนรักของเขาเนี่ยไปแม้คนรักของเขาจะขอแบบว่าเราอยากจะไปอยู่ด้วยกันนะเขามีภาพความฝันว่าเรา2คนย้ายไปอยู่กินด้วยกันไหมเอาไปอยู่ในที่ไกลๆไม่มีใครรู้จักแต่มันเป็น imagination นะครับไม่เป็นความฝันมันมีหน้าที่ที่อยู่ตอนนี้ที่ต้องทำคนนึงก็เป็นร้อยโทอนาคตไกลอีกคนนึงเนี่ยก็เป็นดาราอนาคตไกลแต่สุดท้ายเนี่ยพอได้แหวนวงนั้นไปจริงๆแล้วตัวของไกรเลิศเองก็แบบกังวลแล้วแหละว่าเอาแหวนไปต้องมีคนจำได้แล้วก็มีคนจำได้จริงๆนั่นคือพ่อของเทวีนะครับผมพ่อของเทวีเนี่ยเขารู้สึกว่าเขารักน้อง2คนมากนะครับผมก็คือมีไกรเลิศคนหนึ่งแล้วก็หัวหน้าไกรเลิศปัจจุบันตอนนี้เนาะเขารัก2คนนี้มากคือประชาไกรเลิศเขารู้สึกว่าเป็นคนที่มีอนาคตไกลแล้วน่าจะแบบอยู่ในวงการอาหารแล้วก็เป็นแบบคนยศใหญ่โตเนี่ยวงการอาหารได้ต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะปั้น2คนนี้และอย่างหนึ่งเขาก็อยากได้ไกรเลิศมาเป็นลูกเขยของเขาเพราะฉะนั้นพอเขาเห็นว่ามีคนใส่แหวนไกรเลิศนั่นคือดาราคนนี้ออกข่าวเขาก็เลยอุ้มหายเลยจ้ะในยุคที่ทหารมีอำนาจมากๆเหลือเกินเนี่ยก็คือการอุ้มหายไปเนี่ยมันไม่มีการถามคำถามอีกต่อไปว่าหายเพราะอะไรเนาะมันอาจจะหายไปเพราะทหารที่อุ้มไปแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับทหารในยุคนั้นไงทุกคนกลัวทหารหมดในยุคนั้นเพราะฉะนั้นเกิดการอุ้มหายไปดาราคนนี้หายตัวไปนะครับผมตัวไกรเลิศรู้ทันทีว่าพ่อของแฟนเราในอนาคตเนี่ยภรรยาเราในอนาคตเนี่ยอุ้มไปเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำแหวนวงใหม่มาให้ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นแหวนที่เขาใส่อยู่ปัจจุบันตอนนี้ที่เป็นใส่นิ้วชี้มันทำให้เป็นเหมือนเป็นแหวนที่พูดง่ายๆคือเหมือนที่แฮมวิเคราะห์ไปว่ามันเป็นตัวแทนของใครสักคนหนึ่งมันเป็นตัวแทนของอำนาจเป็นตัวแทนของการกดขี่อะไรบางอย่างอยู่แล้วมันก็เป็นแหวนที่เป็นของขวัญจากพ่อของเทวีด้วยและเป็นแหวนที่เหมือนกับเป็นแบบถ้าเปรียบเทียบยุคนี้มี GPS ในการตามตัวแหวนวงนี้ก็เหมือนเป็นแหวนที่ตามตัวเธออารมณ์แบบมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของเธอเธอจะให้ใครไม่ได้มันเป็นของเธอเพราะฉะนั้นพอสิ่งที่มันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นตราบาปอย่างหนึ่งในตัวของไกรเลิศเหมือนกันนะที่ได้แหวนวงนี้มาแล้วแหวนวงนี้ก็ทำให้คนที่เขารักตายแหวนวงก่อนแล้วกันแต่มันคือแหวนทับทิมนี่แหละที่ทำให้คนรักของเขาต้องตายมันก็เหมือนเป็นตราบาปที่เขาใส่อยู่บนนิ้วชี้เขาตลอดเวลาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาต้องแต่งงานกับเทวีนะฮะลูกสาวของนายของเขาซึ่งเขาไม่ได้เต็มใจเลยแล้วความสัมพันธ์คือมันรู้ว่าตัวเองชอบผู้ชายเนาะแล้วก็รักผู้ชายมากๆเลยแล้วก็ไม่เคยรักผู้หญิงเลยแล้วจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่แค่แต่งงานแบบเป็นอย่างนั้นไม่มีลูกไม่มีบุตรไม่สนใจทำลูกด้วยนะครับผมแล้วก็ดูปล่อยภรรยาแบบปล่อยปละละเลยไม่ได้ตั้งใจจะรักหรือตั้งใจจะดู9 ปีที่ผ่านมามันคือเก็บมาด้วยอารมณ์แบบนั้นเธอเข้าใจปะมันเป็นอารมณ์ของความที่ฉันไม่ได้อยู่ข้างฉันไม่ใช่คนที่ฉันรักแต่ฉันต้องอยู่กับคนที่ฉันไม่ได้รักและฉันต้องแต่งงานกับคนนั้นและฉันก็ไม่กล้าจะมีคนรักอีกเลยเพราะทุกครั้งที่ฉันมีคนรักฉันกลัวจะโดนอุ้มหายไปเหมือนคนก่อนเราไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเขามีความสัมพันธ์สวัสดิ์กับใครหรือเปล่านะที่เขายังไม่ได้เล่าเนาะมันจะมีแบ็กกราวด์ระหว่าง9 ปีนั้นก็ได้หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ลับๆกับใครก็ได้ที่ไม่เปิดเผยแต่เราคิดว่าแต่ไม่รู้นะถ้าเรามองในแง่ดีคือตั้งแต่แต่งงานแล้วเขาไม่กล้าทำสิ่งนั้นเพราะกลัวว่าพ่อแฟนจะอุ้มคนพ่อแฟนคงดุแล้วพ่อแฟนก็คงจะรู้ว่าหากแกไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นผู้ชายคนนั้นโดนอุ้มทันทีไอ้แหวนก็แบบเป็นตัวแบบเหมือนตราบังคับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเลยเหมือนกับว่าทำให้เขาอาจจะไม่เคยมีใครเลยก็ได้ในช่วง9 ปีที่ผ่านมาแล้วมันก็เปิดเรื่องด้วยการที่ตัวของไกรรุ่งเนี่ยเหมือนกับฟาดฝีปากกับสรสวดีส่วนสรสวดีตอบไกรรุ่งมา EP ก่อนเนาะแล้วก็พิมพ์ตอบกลับมาเนาะแล้วสรสวดีเนี่ยก็กระตุ้นต่อมบางอย่างในตัวไกรรุ่งอย่างนึงเหมือนกันเพราะสรสวดีเนี่ยหรือตัวของนรันเนี่ยมีการเขียนคอลัมน์และพูดถึงการที่ว่า
เหมือนด่าใกล้รุ่งว่าเธอก็อยู่ในแค่เซฟโซนอยู่แค่มุมมืดของเงาดวงจันทร์เธอไม่กล้าออกมาพ้นจากเงาดวงจันทร์เธอไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองเธอไม่เคยยืนหยัดเพื่อตัวของตัวเองเธอไม่เคยยืนหยัดเพื่อความเป็นตัวของเธอเองมันไปพอเรื่องมันเล่ามาแบบเนี้ยมันทำให้เราเห็นว่าประโยคเนี่ยมันไปทัชใจตัวของใกล้รุ่งก็คือคุณไกรเลิศมากๆว่าเฮ้ยมันเหมือนไปขุดสิ่งที่ฉันกลัวและสิ่งที่ฉันปิดเอาไว้อยู่ในใจออกมานั่นคือฉันชอบผู้ชายออกขึ้นมาหลังจากนั้นน่ะใกล้รุ่งก็เลยฉันอยากเจอคนนี้ว่ะคนนี้มันฝีปากดีว่ะก็เลยขอนัดเจอแต่นัดเจอผ่านตัวอักษรเนาะทำเป็นเหมือนโค้ดลับส่งไปคนอ่านก็จะงงๆนิดนึงซึ่งเขาก็เล่าว่าไอ้คอลัมน์เนี่ยจดหมายจากเสียงเพลงเนี่ยจดหมายแห่งเพลงเนี่ยก็คือว่ามันเป็นคอลัมน์ที่ทุกคนน่ะชอบมากเพราะในยุคนั้นน่ะมันข่าวอะไรก็ไม่มีลงข่าวการเมืองก็ลงไม่ได้เธอเคยนึกถึงตอนปฏิวัติใหม่ๆที่เมืองไทยมีในช่วงไม่กี่10 ปีนี่สิเวลามันจะมีลงข่าวการเมืองจะลงไม่ได้เลยมันเหมือนต้องโดนแบบโดนใบสั่งว่าลงไม่ได้ลงได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรลงได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็เลยเหมือนกับว่าคนที่เป็นนักข่าวการเมืองก็ลงอะไรไม่ได้ต้องไปทำข่าวหมูทำข่าวต้นไม้ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยแม้จะเขียนนะครับผมเรื่องของห้วยคำแสงเนี่ยเพื่อจะเปิดโปงอะไรก็เขียนไม่ได้อุตส่าห์เตรียมบทความไว้อย่างดีแล้วนรันก็เขียนไม่ได้แต่ต้องเอาบทความนะครับผมของตัวตรินน่ะที่ฝากไว้ EP ก่อนน่ะเอามาเขียนลงข่าวมันเหมือนโดนใบสั่งตลอดเวลาสิ่งนี้มันทำให้เกิดการที่ว่าตัวของบทความหรือไอตัวคอลัมน์ตัวนี้มันเลยเป็นที่โด่งดังเพราะว่าคนน่ะอ่านหนังสือพิมพ์เพื่ออ่านแค่คอลัมน์เนี้ยฉันไม่สนใจข่าวอื่นแล้วเพราะข่าวอื่นมันเป็นข่าวแต่น้ำเน่ามันไม่มีข่าวจริงจังอะไรเลยนะครับผมคอลัมน์นี้ก็เลยดังมากทีนี้พอใกล้โลกนัดสรสวดีมาเจอกันสรสวดีถอดออกว่าเป็นข้อความที่เป็นการนัดเจอที่หอสมุดหรือห้องสมุดคีตการนะซึ่งห้องสมุดเนี่ยคนเป็นเจ้าของคือไกรเลิศด้วยโอ้โหรวยไปไหนนะซึ่งในระหว่างที่จะถึงวันจันทร์ที่จะนัดเจอกันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของทั้งสองฝั่งเนาะไกรเลิศก็จะมีออกมาให้สัมภาษณ์เขาเหมาะกับเป็นโฆษกของแบบคณะทหารมากๆเพราะว่าตัวเขาเองมีสมบัติสำนวนที่ดีมากๆดูดิเขาถึงเขียนหนังสือเขียนคอลัมน์ได้ไงเขามีสมบัติสำนวนที่ดีมากแล้วมีการใช้ภาษาที่ดีมากๆแต่ตอนที่เขาให้ข่าวอยู่เนี่ยเขาก็เจอนักข่าวคนหนึ่งฝีปากกล้าคือนรันเข้ามาถามว่าผมจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อประชาชนเองบลาบลาบลาและผมจะหาข้อมูลและขุดคุยให้มากที่สุดที่ทำได้สื่อในยะแบบนั้นมันทำให้ตัวของไกรเลิศฉุนมากแล้วก็วีระก็เลยถามว่าจัดการอะไรดีไหมครับซึ่งวีระก็เลยบอกว่าแบบวีระอยากจะทำแบบนั้นนะเพราะว่ารู้ว่าสุดท้ายแล้วคนที่มีปัญหากับทหารต้องตายหรือต้องมีโดนอุ้มโดนหิ้วไปฟิลแบบนั้นเหมือนที่ประชาเคยบอกเขาที่แล้วว่าถ้ามีปัญหาเยอะก็อุ้มมันไปเลยแต่ไกรเลิศบอกให้โอกาสอีกทีนึงอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับผมอาจจะเพราะถูกจริตหรือถูกแบบมองผู้ชายคนนี้รู้สึกว่าโอเคก็ได้เพราะไหมเพราะว่าส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าไกรเลิศชอบผู้ชายที่มีไทป์แบบไทยๆนิดนึงซึ่งก็ลุคแบบนี้เลยลุคแบบยูโรลุคแบบตัวของนรันในเรื่องเขาก็เลยโอเคอาจจะให้อภัยครั้งหนึ่งแต่อาจจะมีปนๆกันคือเขายังไม่อยากทำร้ายใครด้วยลึกๆเขาเป็นคนจิตใจดีนะเขาไม่ใช่คนที่จะแบบอุ้มใครหายตลอดเวลาแบบไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นคือตัวของนรันเองก็หงุดหงิดที่ตัวเองลงคอลัมน์ไม่ได้ตัวของไกรเลิศเองก็รอวันที่จะได้เจอกับสรสวดีแล้วสุดท้ายวันจันทร์ก็มาถึงนะครับผมแต่ก่อนที่จะมาถึงเนี่ยตัวของไกรเลิศเองก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับเทวีว่ามันเพิ่มห่างกันเรื่อยๆเทวีรอสามีตัวเองกลับมาทุกวันแต่คนที่กลับมาจะเป็นวีระที่เอาของมาทุกวันวีระรู้เรื่องดอกทิวลิปดีมากเปลี่ยนน้ำให้แจกันนะครับผมรวมถึงเอายาหยอดตามาให้ด้วยซึ่งวีระก็จัดหามาให้แต่ก็บอกแต่พูดเสมอว่านายผมหรือตัวไกรเลิศเป็นคนจัดหาให้เนาะเพื่อให้ตัวของคุณหนูหรือเทวีสบายใจเทวีอาจจะรู้บางครั้งก็ได้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แต่เป็นสิ่งที่วีระเป็นคนทำเราไม่แน่ใจความสัมพันธ์กับวีระกับเทวีมันจะไปไกลถึงแค่ไหนมันจะเกิดความสัมพันธ์เป็นชู้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจแต่คือวีระคือคนที่รักเมียนายและวีระก็เหมือนกับมีคนผู้หญิงที่ชอบอยู่แต่ไม่รู้ชอบจริงหรือเปล่านะแต่เขาพูดประมาณว่าชอบแต่ยังไม่แต่งงานซึ่งตัวของไกรเลิศเราก็ถามเขาไปว่าเมื่อไหร่แต่งงานบอกนะเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพให้เดี๋ยวเป็นผู้ใหญ่ให้ก็คือพยายามจะเร่งให้วีระแต่งงานเหมือนกันแต่ไกรเลิศไม่ได้สนใจเลยว่าวีระจะชอบเทวีหรือเปล่าแต่เขาเนี่ยเขาโฟกัสอยู่ที่ว่างานของเขาและโฟกัสอยู่ที่การนัดเจอสรสวดีตอนแรกเขาอาจจะคิดว่าสรสวดีเป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ไม่ได้มองว่าเป็นผู้ชายเนาะแต่พอเขามาเจอกันในวันจันทร์นะครับผมสรสวดีมาตามนัดตัวของนรันก็คือไปแล้วก็พูดโค้ดลับว่าผมเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยประมาณแบบนั้นให้กับบรรณารักษ์คงงงแต่คนที่แอบได้ยินแล้วมารออยู่แล้วนั่นก็คือไกรเลิศพอได้ยินคำพูดนี้ก็รู้ว่าคือคนนี้นี่เองก็เลยแอบไปหลบในมุมแล้วก็ดูซิว่าคนนี้จะเข้ามาอีกครั้งไหมหลังจากที่หอสมุดปิดที่เขานัดหอสมุดปิดเขาอยากจะเจอ2 ต่อ 2ครับเขาเลยนัดหลัง6 โมงเย็นเนาะ
ก็พอสุดท้ายของสมุดปิดเขาก็เห็นแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของนรันก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็มาหาเขาแต่พอนรันได้เจอกับไกรเลอร์นรันคิดว่าไกรเลอร์เป็นทหารไม่คิดว่าเป็นไกรรุ่งและคิดว่านี่คือการที่หลอกให้มาเพื่อจะลวงไปอุ้มฆ่าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวฉันจะตะโกนนะถ้าเธอจะทำอะไรฉันแต่สุดท้ายคือตะโกนออกไปก็ไม่มีใครช่วยเพราะมันเป็นหอสมุดของเขาแล้วมันปิดแล้วนะซึ่งตัวของไกรรุ่งหรือไกรเลอร์เนี่ยก็รู้เรื่องนี้ดีก็เลยพยายามจะแบบคุยแต่รู้สึกว่าไกรรุ่งพอรู้ว่าคนเนี้ยคือสรสวดีไกลเลอร์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันมีเสน่ห์ว่ะเธอเข้าใจว่าเป็นทางนักข่าวฝีปากกล้าแล้วยังเป็นคนที่มาต่อล้อต่อเถียงกับฉันอีกไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ประหลาดนิดนึงนะต่อล้อต่อเถียงกันจนรักกันแต่จุดที่มันเป็น turning point สำคัญน่ะแต่เราไม่รู้นะว่าเขาชอบกันมาก่อนหรือเปล่าหรือเขาเคยปิ๊งวับอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพราะเรื่องมันไม่บอกแต่เรารู้สึกว่าเพราะความสัมพันธ์ตอนจบมันคือจูบกันเร็วมากแต่ถ้าเรายังไม่รู้เราขอเอาความเห็นของเราใส่ไปก่อนแล้วกันว่าถ้ามันจะแบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแล้วมันรู้จักกันตอนนี้แล้วมันทำให้จูบกันเร็วขนาดนี้เนี่ย turning point อะไรทำให้ตัวละครเขารักรู้สึกว่ามีเสน่หาดึงดูดต่อกันและจูบกันส่วนหนึ่งเราคิดว่าเพราะต่างคนต่างรู้จักกันผ่านตัวหนังสือมาเป็นปีๆแล้วคนหนึ่งคือใกล้รุ่งคนหนึ่งสรสวดีมีความคิดมี mindset แบบไหนพอเข้าใจแล้วตัวของนรันเองก็ตามข่าวกับทหารมานานมากแล้วต้องเจอกับตัวของตัวของไกเลอร์ตลอดเวลาแต่เป็นแบบสายแอบถ่ายนะในมุมของนรันเองอาจจะแอบชอบคนนี้อยู่แล้ว EP เนี่ยมีการเปิดว่านรันเป็นแฟนกับดาวเนาะดาวคือปันเนาะเป็นแฟนกันแต่นรันไม่เคยสนใจดาวเลยไม่เคยสอบถามไถ่ว่าดาวมีปัญหาอะไรมาถึงก็สั่งกินข้าวเล่าแต่ปัญหาของตัวเองเนาะมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วนรันในเบื้องลึกก็อาจจะชอบผู้ชายอยู่แล้วก็ได้และคล้ายๆกันคือต้องหาแฟนผู้หญิงหรือมีแฟนเป็นแบบคนใหญ่คนโตก็เลยแบบว่าเลิกไม่ได้อาจจะเป็นแบบนั้นซึ่งมันทำให้ใจว่า2คนนี้เป็นเกย์ทั้งคู่แต่เป็นเกย์ที่ไม่เปิดเผยและปกปิดไว้นรันไม่รู้ว่าตัวของไกลเลอร์เป็นเกย์ไกลเลอร์ก็ไม่รู้ว่าตัวของนรันเป็นเกย์แต่อันนี้พูดในความเห็นที่ไม่รู้นะว่าเขาจะเฉลยหรือเปล่าว่า2คนนี้รู้จักกันมาก่อนอันนี้ยังไม่รู้นะที่แน่พอจุด turning point สำคัญมันคือตอนที่ว่าจับมือเรารู้สึกว่าเขาคงไม่เคยปิ๊งวับกันมาก่อนหรือรู้จักกันมาก่อนเพราะว่าตัวของนรันมีความกลัวว่าจะถูกฆ่ามีความกลัวว่าจะทำอะไรเราสักหรือเปล่าแต่พอจับมือกันทำความรู้จักกันแล้วมันยังสู้หน้ากันแล้วมันก็เข้ามาใกล้กันเลยคือมันโมเมนต์ที่ดีมากคือมันดึงมือแล้วมันก็ถ่ายจากมือขึ้นไปเห็นหน้าใกล้กันมากๆจนนรันบอกว่าอย่าทำแบบนี้อย่าใกล้กว่านี้มันเหมือนกับว่าตัวเหมือนพูดไงนะถ้ามันเป็นจุดที่สำคัญคือผีเห็นผีเธอเข้าใจปะฟีลว่าตัวของไกลเลอร์ก็รู้ว่าไอเนี่ยเป็นเกย์แน่ๆเป็นชอบผู้ชายแน่ๆไอตัวนรันเองก็รู้ว่าไอคนนี้ชอบผู้ชายแน่ๆมันถึงเข้ามาใกล้ขนาดนี้ไม่งั้นมันจะจับมือฉันแน่เลยเข้ามาใกล้แบบนี้ทำไมมันเลยเหมือนต่างคนต่างดึงดูดให้กันแล้วประโยชน์ดึงดูดสุดท้ายคืออะไรร้องเพลงครับเธอเข้าใจปะคือ2คนนี้มันเป็นแฟนพันธุ์แท้เพลงลูกกรุงเพลงยุคนั้นอยู่แล้วมันรู้หมดแม้กระทั่งชื่อผู้แต่งคนเขียนทำนองรู้หมดและบอกกันเป๊ะด้วยมันทำให้2คนนี้แล้วมันยิ้มให้กันแล้วมันก็ให้เห็นว่า2คนนี้เขารู้จักกันมานานแล้วผ่านคอลัมน์และเขารู้จักกันมานานพอแล้วเขารู้สึกว่าเขามีสิ่งที่เหมือนเป็นเขาเรียกว่า common area เป็นเหมือนพื้นที่ที่ชอบเหมือนกันเธอก็พอมันเหมือนทุกอย่างมันดูมันจุดลงตัวหมดเลยแล้วมันก็การเข้ามาใกล้แบบนี้แล้วอีกคนนึงไม่กล้าถอยหนีอีกคนนึงกลับพูดบอกว่าอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้คือมันทำให้เห็นว่าคนเนี้ยอาจจะชอบผู้ชายก็ได้มันก็เลยแล้วสุดท้ายคนที่จูบก่อนไม่ใช่ไกลเลอร์จ้ะมันคือนรันที่อดไม่ไหวและจูบซึ่งฝั่งนรันเราเข้าใจนะเขารู้สึกคือถ้านรันเป็นเกย์จริงๆการที่นรันถ่ายรูปของไกลเลอร์มาตลอดเวลาทำข่าวมันต้องชอบคนนี้อยู่แล้วคือเข้าใจปะแล้วพอรู้ว่าเขาเป็นใกล้ลูกอีกมันแบบโอ้โหคนนี้คือ mindset คนนี้เองที่ฉันอยากเจอคนนี้เองที่ฉันรู้สึกว่าคือฉันตามหาคนที่มี common interest เหมือนกันเธอเข้าใจปะนั่นแหละมันก็เลยแรงดึงดูดมันอั้นไม่ไหวมันก็เลยจูบไปเลยแล้วคือแบบโอ้โหเดือดมากไม่คิดว่าจะเห็นฉากนี้ใน EP นี้แต่นี่อยู่บนความคิดพี่แฮมว่า2คนนี้ไม่รู้จักกันมาก่อนนะจริงๆก็อาจจะรู้จักกันมาก่อนก็ได้ต้องรอ EP หน้าเฉลยเพราะเรื่องนี้มันไม่มีตัวอย่างมันดูไม่ออกนะครับผมมันไม่เคยบอกใบ้อะไรเลยแต่ที่แน่คือความสัมพันธ์แบบมันเร็วมากแล้วไม่เคยมีที่เธอช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเราจะเห็นยูโรกับสนยุคไปออกงานด้วยกันนะก็คืองานPhantom of the Operaคือแบบเธอ
นี่มันคือเคมีที่ Beyond Cloud ตามหาเธอมันใช่เลยมันมีความเป็นแบบแมนเลิฟอะมันไม่ใช่บอยเลิฟมันคือผู้ใหญ่รักกันอะผู้ชายรักกันแล้วมันมีเคมีดูต่อกันมากแล้วใครจะคิดว่าสนยุคจะจูบผู้ชาย2 คนใน EP เดียวแล้วใครจะคิดว่าจะเห็นยูโรจูบผู้ชายเธอแบบตายไปเลยแล้วสนยุคคือดีมากโอ้ยเธอโอ้ยกล้ามเกิมดีหมดโอ้ยตายอ่ะดึงตัวเองกลับมาอีกคู่หนึ่งครับผมนั่นคือธันวานะครับผมกับดร.ตรินของเราธันวากับดร.ตรินเนี่ย2 คนเนี่ย EP เนี่ยมันคือการปูแบ็กกราวด์ธันวาแบ็กกราวด์คือทะเลาะกับพ่อเรื่องแม่หรือเปล่าไม่แน่ใจยังไม่รู้เป็นเรื่องอะไรแต่เขาเปิดเรื่องแม่ขึ้นมาว่า2 วันที่พ่อขอให้ธันวาไปกับพ่อนั่นคือวันที่ครบรอบวันตายแม่และวันทำบุญตระกูลซึ่งธันวาไม่ไปและธันวาก็แบบไม่โอเคนะครับผมแล้วพ่อก็บอกว่าธันวาเป็นหมาวันอื่นจะไปเป็นหมาก็เชิญธันวาก็เหมือนประชดอะความเป็นหมาแบบนั้นซึ่งเราจะเห็นว่าธันวาทุกวันนี้ที่แบบใช้ตังค์อยู่คือใช้ตังค์ของแม่คงรวยมากหรือมีสมบัติไว้เหลือเยอะมากหรือจริงๆแล้วแม่ไม่รวยก็ได้นะจริงๆพ่อจะใส่เงินในบัญชีนั้นก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือ2 พ่อลูกไม่ถูกกันน่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของแม่พ่อน่าจะทำร้ายแม่บางอย่างหรือทำร้ายจิตใจแม่บางอย่างเช่นเดียวกันลูกคงจะแคร์แม่มากๆแล้วพ่อไม่แคร์แม่วันหนึ่งแม่เสียไปแล้วลูกก็เลยทำตัวเหินห่างเรารู้สึกว่าธันวาไม่ได้เป็นคนที่เหมือนเป็นฮิปปี้ทั่วไปที่อยากจะรักสันติแต่รู้สึกว่าการที่เขาเลือกเส้นทางเนี่ยมาหลาย10 ปีและดรอปเรียนมาจนเรียนไม่จบมันคือส่วนหนึ่งอาจจะมาจากปัญหาครอบครัวหรือปัญหาอันเกิดจากเขาเสียแม่ไปก็ได้เขาเลยไม่เอาอะไรแล้วในโลกนี้แล้วว่าตรงนี้คือส่วนสำคัญนะที่เรื่องเนี้ยพยายามจะเล่าแต่ยังไม่ได้บอกเราเต็มร้อยเนาะว่าความสัมพันธ์พ่อลูกเป็นยังไงที่แน่ลูกกับพ่อไม่เอากันทะเลาะกันบ้านแตกแน่ๆแล้วข้อสุดท้ายในธันวาพอเขาทะเลาะกับพ่อสิ่งที่เขาไปก็คือโรงแรมเนาะหรือพาราดิโซแล้วสิ่งที่เขาไปก็คือเขาไปหามอยราเปลี่ยนเหมือนแม่เขาเลยเหมือนเขาอยู่กับมอยรามาตั้งแต่เด็กๆมอยราก็ให้เขาแบบมีโอกาสมีพื้นที่ยืนได้เป็นนักร้องในโรงแรมของมอยราแล้วก็เล่าเท้าความว่ามอยราเองเนี่ยก็ผ่านสามีมาหลายคนแล้วสามีทุกคนของมอยรารวยหมดเลยแล้วก็มันเกิดจากการที่ว่ามอยราเป็นนางรำมันจะเห็นว่าเรื่องพยายามจะบอกว่าแบ็กกราวด์แต่ละคนเคยเป็นสิ่งหนึ่งปัจจุบันเป็นอีกสิ่งหนึ่งคนนึงเคยเป็นลูกคนรวยวันนี้กลายเป็นนักดนตรีคนนึงเคยเป็นนางรำวันนี้กลายเป็นคนรวยที่เป็นเจ้าของโรงแรมเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลโดยไม่ต้องการผู้ชายคนไหนมายืนข้างเคียงมันจะมีเคมีที่เหมือนกับว่าตัวของธันวาอยากจะกินมอยราแต่จริงๆแล้วมันคือความรู้สึกคือเขาแค่แกล้งแย่ๆหยอกกันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่มอยราความรู้สึกคือเขาเอ็นดูธันวาเอ็นดูคนที่เป็น LGBT ทุกคนเหมือนกับมอยราเป็นแม่ของทุกคนอย่าลืมนะว่าฉาก EP ก่อนมอยราก็เอ็นดูนะความเป็น ไกรเลิศคือเขารู้ว่าแต่ละคนมีปัญหาในใจแล้วมอยราเหมือนเป็นที่ปรึกษาปัญหาของทุกคนเรื่องเนี้ยมอยราเป็นเหมือนศูนย์กลางของคนที่มาแชร์ปัญหาให้ฟังและเรื่องจะไม่หลุดไปไหนทำให้มอยราเหมือนใส่เป็นคนที่ทุกคนพร้อมจะเข้าหาและเล่าอะไรให้ฟังสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ วิกเตอร์ก็ยังทำงานในโรงแรมนี้เนาะแล้ววิกเตอร์ก็มองว่าอ๋อนี่เหรอที่เรียกว่าเย็ดแม่ก็คือมองว่าสุดท้ายแล้วก็คือมอยรากินเด็กหรือตัวของธันวามีอะไรกับมอยราแต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้นเนาะซึ่งความสัมพันธ์ตัวนี้มันก็ดูเกินเลยมากๆแต่ตัวของธันวาเองเนี่ยก็จะมีการที่ฉากที่ไปเจอกับตัวของตรินเนี่ย2 ครั้งหนึ่งก็คือในบาร์อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนขึ้นลิฟต์แล้วมันก็เป็นฉากที่ตัวของธันวาเองมีอะไรกับผู้หญิงด้วยเหมือนจูบผู้หญิงนัวเนียมากนะฮะมาทำให้เขารู้สึกคือการที่เขาวิ่งเข้าหาผู้หญิงหรือพยายามจะให้ผู้หญิงข้างๆมันเหมือนการขาดความอบอุ่นจากความเป็นแม่มันเลยต้องวิ่งเข้าหาเพศหญิงแต่จริงๆมันคือแค่วิ่งเข้าหาเพราะขาดความอบอุ่นบางอย่างแต่มันไม่ใช่ความรักแต่กับการที่เขาจูบตรินอาจจะเป็นความรักก็ได้เขาอาจจะชอบผู้ชายเหมือนกันก็ได้หายให้ตัวตรินเองโดนจูบไป1 ครั้งไปไม่ถูกเลย EP นี้เขาก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะพิษกัญชาเขาเมาบลาแต่เขาเอาตัวของธันวาออกจากหัวเขาไม่ได้กระดาษที่พับเป็นรูปพระจันทร์ไปแล้วจะโยนทิ้งสุดท้ายก็ต้องเก็บขึ้นมาวางใหม่แล้วพอเจอธันวาอีกรอบนึงที่บาร์เนี่ยธันวาก็ดันยัดกระดาษอีกอันนึงคือกระดาษเป็นพับเป็นรูปนกเนี่ยใส่เข้ามาในกระเป๋าด้วยซึ่งมันทำให้กลายเป็นว่าเขาเอาตัวธันวาออกจากหัวเขาไม่ได้เลยแล้วเขาก็ถามกับตัวเองว่าตกลงฉันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันจนเขาเอาตัวเองไปตามหาธันวาที่เขาเคยเจอที่เขาเคยจูบกันเนาะซึ่งเป็นไอ้บาร์ลับที่ธนาคมพาไปแต่มันปิดก็คือเสียดายโมโหไม่เจออะไรเงี้ยมันเลยมีแต่ความหงุดหงิดงุ่นง่านจนออกกำลังกายเล่นกีฬาธนาคมคิดว่าสงสัยหิวแน่เลยไม่ได้แบบ
มาเมืองไทยแล้วของขาดก็เลยไปเอาญาติตัวเองหรือแบบลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงมาให้ซึ่งดร.ตรินไม่สนใจนะฮะคือเขาไม่ได้มองเลยแล้วก็ไม่ได้แคร์ด้วยนะครับผมคือเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เขาไม่แคร์เพราะว่าเขาในมุมของคนรักที่เป็นผู้หญิงนะเขามีความเสียใจอยู่ในตอนที่อยู่ฝรั่งเศสนั่นคือแฟนของเขาที่ออกไปประท้วงเนี่ยเสียชีวิตมันเหมือนเขาก็เสียคนรักไปแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครใหม่ในเวลานี้อยากจะช่วยชาติก่อนอยากจะพัฒนาชาติก่อนแต่เพื่อนมันมีคนเข้ามากวนใจไงและเป็นผู้ชายด้วยอย่างธันวาที่เขาเอาออกจากหัวไม่ได้ต้องชมว่า EP นี้มีความน่ารักนะมันจะมีความจริงจังของบทก็จริงในแบ็กกราวด์แต่จริงๆแล้วว่า EP เนี่ยเคมีตัวละครระหว่างธันวากับตรินน่ารักมากน่ารักจริงๆและตรินมันจะมีความเงินแบบตกลงฉันเป็นอะไรโคตรจะน่ารักนะครับผมสุดท้ายคิดไม่ออกนะก็เลยเอาหนังสือที่ชั้นมาเรียงให้หมดเป็นสีแล้วก็เก็บขึ้นไปใหม่เช็ดเช้าพอดีต้องไปสอนหนังสือพอสอนหนังสือตัวตรินเองก็เจอเด็กนักเรียนเถียงในเรื่องเกี่ยวกับถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องประเด็นเกี่ยวกับการเมืองในยุคนั้นแล้วก็ความเท่าเทียมกันเราเห็นว่าวิกเตอร์และเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดที่ค่อนข้างจะไปสุดโต่งนิดนึงคือความเป็นสังคมนิยมคือทุกคนต้องเท่ากันหมดเลยไม่มีคนรวยคนจนทุกคนต้องมาแบ่งเท่ากันหมดนะแต่ตรินเองก็มองว่าเขาเป็นอีลิทก็โดนวิกเตอร์มองว่าเป็นอีลิทเหมือนกันว่าไม่เคยมองเห็นถึงประชาชนข้างล่างหรอกเธอก็แค่ชูคออยู่ข้างบนขณะที่ตัวของดร.ตรินเนี่ยเขาไปเรียนสูงจากเมืองนอกมาเขาก็มีความรู้บางอย่างที่รู้สึกว่าสิ่งที่เธอคิดมันไม่ใช่นะเพราะจริงๆแล้วเราไม่ควรวัดค่าของคนหรือด้วยมูลค่าที่เขามีอยู่แล้วหรือความรวยความจนแต่มันควรวัดด้วยเรื่องอื่นมันเป็นหลักการทางเศรษฐศาสตร์ที่แตกต่างกันนะฮะหลักการเศรษฐศาสตร์รูปแบบนึงเนี่ยอย่างที่เขาแนะอย่างที่ตัวตรินพูดมันคือหลักการเศรษฐศาสตร์ที่พูดถึงความเท่าเทียมกันในสังคมทุนนิยมแต่ความเป็นวิกเตอร์คือเขามองความเท่าเทียมกันในสังคมแบบสังคมนิยมคือมันต้องไม่รวยไม่จนมันต้องทุกคนต้องเท่ากันหมดมันความแบบเท่ากันที่ไม่เหมือนกันเนาะไอของตัวของวิกเตอร์มองเป็น equality คือเท่ากันเลยแต่ของตรินเนี่ยจะมองเป็น equity ก็คือมันเท่ากันแบบคนรวยต้องแบ่งปันคนจนก็ต้องมีที่ยืนเหมือนกันทุกอาชีพต้องมีการพัฒนาต้องเปลี่ยนไปสังคมอุตสาหกรรมแต่สิ่งที่เขาเถียงกันทั้งหมดมันโคตรจะจี้ใจดำตรงนี้เลยว่าประเทศไทยผ่านมา51ปีแล้วหลังจากวันนั้นก็ยังไม่เห็นเปลี่ยนเลยสิ่งที่เขามีความหวังกับเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพราะสุดท้ายแล้วประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือคำว่าลงถนนนี่แหละแล้วว่าตอนแรกพี่แอนจะเก็บเรื่องนี้ไปเล่าตอน14ตุลาเนาะเราคิดว่าเรื่องมันคงจะลากไปถึงการมาทวงกันของประชาชนในยุคนั้นมันทำให้คนหลังจากนั้นเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกว่าไม่กล้าลงถนนอีกเลยไม่กล้าเรียกร้องอะไรอีกเลยต่างกับต่างประเทศอย่างเกาหลีหรือฝรั่งเศสที่แบบถึงวันนี้จะมีการประท้วงอะไรทุกคนก็จะลงถนนแล้วลงเป็นล้านคนแต่ประเทศไทยไม่มีโมเมนต์แบบนั้นแล้วทุกคนกลัวพ่อแม่ยุคนั้นสั่งสอนลูกมาว่าอย่าลงถนนนะลูกเสี่ยงตายบลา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 จนทำให้คนรู้สึกว่าฉันต้องไปแก้ที่โครงสร้างเหมือนที่น้องๆในคลาสบอกแหละว่าต้องแก้ที่โครงสร้างสิจะมาแก้ที่ลงถนนได้ยังไงลงถนนไม่ช่วยอะไรทุกคนพูดแบบนี้หมดทุกคนรู้ปัญหาประเทศหมดทุกวันนี้นะรู้ว่าต้องแก้โครงสร้างหมดแต่ทุกคนเลือกที่จะใช้แก้ปัญหาด้วยกันที่เดินไปเลือกตั้งแล้วก็ส่งเสียงออกไปพอมีข่าวบันเทิงมามีข่าวอะไรมาที่มันดูบันเทิงใจกว่าก็ลืมข่าวเหล่านี้ไปการเรียกร้องต่างๆก็หายไปพร้อมกับกลีบเมฆนี่คือสังคมไทยในปัจจุบันครับเขาเรียกว่า bread and circus นั่นคือผู้นำมันเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วผู้นำเขาก็รู้ว่าเขาต้องเลี้ยงคนในประเทศนี้แบบไหนเขาเลี้ยงคนในประเทศนี้ให้กินขนมปังแล้วก็การละเล่นหมายความว่าอะไรกินเลี้ยงด้วยขนมปังก็คือทำให้คนประเทศนี้รู้สึกว่าอิ่มท้องไม่เดือดร้อนไม่ยากจนไม่ยากไร้ขนาดไม่มีอะไรกินแล้วก็เซอร์คัสก็คือสวนสนุกหรือการละเล่นก็คือการทำให้โลกของประเทศของเรามีแต่เรื่องข่าวบันเทิงมีแต่เรื่องบันเทิงจะลงใจรู้สึกว่าอยู่ประเทศนี้มีความสุขมีแต่ข่าวบันเทิงรายวันแล้วก็ลืมข่าวประเด็นสำคัญทางการเมืองประเด็นสำคัญของการใช้ชีวิตกฎหมายบางอย่างที่ไม่มีผลต่อชีวิตของเราในอนาคตไม่สนใจเลยเราเห็นว่าประเทศของเราตอนนี้มีแต่ข่าวอะไรข่าวผีข่าวสีกาข่าวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยซึ่งจริงๆมันเป็นข่าวที่เหมือนจะสำคัญนะแต่มันคือแค่รู้เพื่อโฟโมรู้เพื่อไม่ให้ตกเทรนด์เท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดเลยกับความคิดของคนทุกคนกำลังขายข่าวสื่อก็พยายามจะขายข่าวเพื่อหาเงินหากำไรให้มันมีสีสันโดยไม่ได้สนใจปัญหาจริงๆหรอกว่าบ้านเมืองโครงสร้างปัญหาเป็นอะไรนี่แหละมันคือปัญหาที่ผ่านมา51ปีมันก็แก้อะไรไม่เห็นไม่ได้ทุกอย่างยังวนอยู่เหมือนเดิมแค่เทคโนโลยีทันสมัยขึ้นแล้วมันก็เป็นเหมือนที่เด็กๆพวกนี้พูดจริงว่าสิ่งที่คุณคิดที่จะแก้ที่โครงสร้างสุดท้ายมันแก้ไม่ได้เลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่อยู่ข้างบนเขาก็อาจจะช่วยคนข้างล่างนะแต่คนที่อยู่ข้างบนเขาก็ยังห่วงอำนาจของเขาไว้อยู่ดีแล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแล้วมันโคตรจะจี้ใจดำเลยว่า51ปีผ่านมายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแบบโคตรจะสุดๆกลับมาที่ความสัมพันธ์ดีกว่าสุดท้ายตรินเองก็รู้สึกว่า
เขามีจุด turning point บางอย่างในความคิดอุดมการณ์เขาแต่มันยังไม่ถูกกระแทกขนาดนั้นแต่มาเห็นว่าเด็กเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาอยากจะพยายามอธิบายให้เด็กคนนี้เข้าใจแต่เด็กเหล่านี้ยังไม่เข้าใจเขาแต่หลังจากนั้นสินะครับผมตรินเองอ่ะก็รู้สึกว่าต้องเจอกับธันวาอีกครั้งหนึ่งการเจอกับธันวามันเหมือนมันไม่ใช่แล้วมันเป็นสิ่งที่ก่อกวนใจเขามากๆแล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมมันเหมือนกับต้องมีอะไรบางอย่างที่มันต้องแคะออกมาแล้วว่าตรงเนี้ยตัวของตรินเองอ่ะมันยังไม่รู้ตัวเดี๋ยวสุดท้ายมันจะมีฉากหนึ่งในเทเลอร์จำได้ไหมคะที่เขาจะไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับความเป็นโฮโมเซ็กชวลนั่นแหละมันจะเริ่มเข้าใจว่าศึกษาว่าตัวของตัวเองเป็นอะไรทำไมตัวเองชอบเขาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแล้วว่าฉากพวกเนี้ยจะเป็นฉากที่สำคัญมากๆนะครับผมใน EP ต่อๆไปเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของ2ตัวละคร EP เนี่ยธันวากับตัวของตินเนี่ยมันยังไม่เดินไปไหนแต่มันทำให้เห็นว่าธันวาเองก็เริ่มจะชอบตรินแล้วตรินเองก็รู้สึกว่าเอาธันวาออกจากหัวไม่ได้ก็ EP นี้จะประมาณนี้นะครับผมเรื่องราวทีนี้เรารู้สึกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันถูกปูมาหมดละทีนี้มันเหลือแค่การเติมของละทีละนิดแล้วก็คือการเติมเกย์ทีละนิดโคตรอยากจะรู้เลยความสัมพันธ์ต่อไปของระหว่างตัวละครอย่างไกรเลิศแล้วก็ตัวละครของแบบนรันซึ่งเขียนข่าวไม่ชอบทหารค่ะเดียวกันไกรเลิศเองก็เป็นทหารที่แบบมันเป็นขั้วตรงข้ามกันน่ะแล้วเขาจะตีกันอยู่แล้วเข้าใจปะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักยังไงอ่ะหลังฉากคือรักกันหลังฉากที่แชร์ข้อมูลกันแต่หน้าฉากต้องทำเป็นไม่รักกันหน้าฉากต้องทำเป็นตีกันแล้วมันมีโอกาสมากเลยที่นรันจะไปแตะต้องทหารจนถึงวันที่นรันต้องโดนอุ้มอีกแล้วอ่ะแล้ววันนั้นไกรเลิศจะยอมช่วยนรันหรือเปล่าเธอเข้าใจปะแล้วคือแฟนนรันทุกคนต้องโดนอุ้มอ่ะแฟนไกรเลิศทุกคนต้องโดนอุ้มอ่ะแล้วนรันจะมีสิทธิ์จะโดนอุ้มอ่ะเธอแล้วมันจะโดนอุ้มอีกไหมอ่ะนี่คือความกลัวของฉันมากๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยตัวละครอย่างธันวาซึ่งพ่อก็มีความเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้เนาะมันจะต้องวนกลับมาหาธันวาอีกไหมแล้วตัวของตรินน่ะจะอยู่ขั้วตรงข้ามของไกรเลิศไหมจะอยู่คนละฝั่งกันหรือเปล่าเพราะตรินเองจะอยู่ฝั่งประชาชนละเธอโคตรคือเขาวางปมไว้ดีมากนะแล้วมันจะค่อยๆขยี้ความสัมพันธ์ที่มันแน่นขึ้นแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันถ้าวันหนึ่งตรินรู้สึกว่าพ่อของธันวาไม่ดีเขาจะรักธันวาได้ไหมคือมันมีอะไรอีกหลายอย่างเลยที่แบบมันพร้อมจะครอสชนกันรวมถึงประเด็นนักเรียนที่นักเรียนเนี่ยเป็นประเด็นแบ็กกราวด์คือเขาวางเซตกรอบใหญ่ไว้แล้วว่ามันจะเกิดการประท้วงครั้งใหญ่เนาะเหล่าตัวละครพวกนี้คือเป็นตัวละครที่ต้องเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นในวันที่ตัวเองอยู่คนละขั้วกันด้วยโอ้โหโคตรจะแบบเลิศแต่พูดง่ายเคมียูโรกับสนดีมากจริงๆคู่นี้ฉันไม่คิดมาก่อนเลยมันจะอะไรขนาดนี้เป็นคู่เคมีแบบตีกันไม่ถูกกันแต่โคตรจะแบบฟินยิ่งตียิ่งรักกันไงเขาบอกยิ่งตียิ่งลูกดกรอดูได้เลยครับผมกับชายนะครับผม EP หน้าวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จากที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย